สวัสดีครับผมโจแจจาก Extreme GoPro วันนี้เราอยู่กันที่เกาะไผ่นะครับตอนนี้เราอยู่บนหาดเกาะไผ่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เรามาด้วยเรือยอชต์ก็จากเรือยอชต์ใช่ไหมให้ดูเรือยอชต์หน่อยแล้วดูลำไม่เห็นมันไผ่เรือยอชต์อยู่นู้นเราลงเรือยางครับแล้วก็เขามาส่งเราที่หาดเรียบร้อยเลยนี่คือคณะของเราทั้งหมดเลยเนี่ยสปาร์คนี่เป็นของเล่นใหม่ของพี่แจครับชอบมากที่ร้านมีขายด้วย 20,000 เริ่มถ่ายบินขึ้นเลยนะครับอะไรจ๊ะเรือแห้งใช่เปล่าใช่ป่ะเย็น อันดับแรกเลยนะครับคือกางปีกออกก่อนนะครับสปาร์คเนี่ยปีกมันเล็กแบบนี้นะแต่ว่ามันฟันแรงน่าดูเลยคือถ้าโดนนิ้วเนี่ยก็คือฟึ๊บโอเคเปิดเครื่องนะครับโดยการดับเบิลคลิกบักคลิก2 ครั้งไว้อันนี้ว่ามันจะมีเสียงร้องอันไพเราะนิดนึงแล้วสังเกตดูนะครับไฟมันจะกระพริบแบบนี้สีไปมาแบบนี้คือกำลังหา GPS อยู่ถ้าเมื่อไหร่พร้อมมันจะเป็นสีเหลืองกระพริบโอเคเสร็จแล้วเราก็ให้จับหน้าครับจับหน้าให้จับหน้า แล้วดับเบิลคลิกครับ2 ครั้งเพื่อการเทคออฟไปไอ้เจ้าหนูสปาของพี่เฮ้ยไปเว้ยนี่นะครับแล้วเราก็ทำยังไงครับเราบังคับนะครับใช้มือทางแห่งเจไดนะครับปึ๊บเสร็จแล้วตอนนี้เราอยากจะได้ภาพมุมที่มันไกลออกไปแค่นี้มันยังใกล้ไปเราใช้วิธีการโบกมือบายบายมันไปโอเคทุกคนครับเข้าซีนหน่อยถ่ายรูปคู่กันผมจะเริ่มถ่ายรูปแล้วนะวิธีการถ่ายรูปก็คือแบบนี้ทำเฟรมมิ่งไงเฟรมไป1 2แล้วอยากจะไปเปลี่ยนมุมนิดนึงไม่ต้องเอามันลงมาก็ได้แค่เข้าวิ่งเลยมันตามเราไปนะมันจะตามเราไปดูนะตามใครครับตามพี่แจใช่ไหมครับคนนี้คนที่ส่งขึ้นไปเลยหันหลังได้ไหมวิ่งหันหลังได้ไหมอยากรู้มันตามป่ะพี่แจวิ่งเร็วๆครับเอาให้หมดแรงครับตามนี่เราไม่ได้ใช้มือถือนะกลับแล้วจะกลับมาใช้ V ครับ V กลับมาแบบนี้แล้วเราจะรับเข้าหามือนะครับเราจะเก็บแล้วจากบ้านตัวจริงมาแล้วถ่ายรูปให้หน่อยก็จะตกใจอะไรขนาดนั้นโอเคขอตัดภาพไปชมสิ่งที่สวยงามอันนี้ถ้ายังไม่ได้พร้อมให้ถ่ายใช่ปะไม่พร้อมกันละขอเลยต้องแบบว่าสวยในมุมส่วนตัวสัมภาษณ์นิดนึงครับวันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างครับวันนี้รู้สึกสนุกค่ะสนุกมากชอบอะไรที่สุดครับชอบอะไรชอบที่นี่ค่ะทะเลสวยมากตอนนี้พี่แจไม่ต้องบังคับมันก็อยู่เฉยๆใช่ไหมครับตอนนี้ใช่ครับมันรักษาตำแหน่งของมันเองได้ครับก็คือข้อดีของโดรนสปาร์คพวกที่เป็นยังไม่เป็นตัวโปรเนี่ยก็คือต่อให้เป็นตัวโปรก็คือทุกตัวที่เป็นโดรนคือปล่อยมือแล้วมันอยู่เฉยใช่ครับเราจะกดควิกช็อตนะครับปึ๊บโอเคควิกช็อตมาร์กตำแหน่งเขานะครับแล้วก็เลือกเฮลิกนะครับแล้วก็นี่สถานการณ์จริงไปเลยนี่เฮลิกไปเลยดับเบิลยูหรือเปล่าเท้าชี้หรือเปล่ากับหัวเราเท้าชี้ถอดแว่นใช้ได้ป่ะทำมือแบบนี้ได้ไหมต้องหันฝ่ามือออกด้วยหรือเปล่าทางบ้านให้อภัยแล้วลงไม่ได้นะครับต้องพับเพียบเรายกมือไหว้มันมาครับมองครับผมวิ่งไปไหนแล้วอะไรขึ้นนะพี่แจ๊เอากลับสวรรค์ไปแล้วครับผม
ต้องใจครับไม่ต้องใจ ลงมาแล้ว คือลักษณะการโฮมเนี่ยมันจะขึ้นตำรวจไปที่ตำแหน่ง 30 เมตรก่อนนะครับเรา พี่แจนเริ่มลิ้นพันกันแล้วนะครับสักหมื่นเองนะ นี่คือสถานการณ์จริงนะไม่ต้องตกใจครับไม่ต้องตกใจ น่ารัก เออ ไม่มีมือถือก็ ยังไม่ได้ไปสู่สุคติครับ ไม่ต้องห่วงครับเพราะเราตอนเราโฮมเราไม่ได้โฮมจากในน้ำครับเราโฮมจากบนบกงั้นสำคัญมากเลยตอนที่เราจะบินขึ้นเนี่ยสังเกตดูว่ามันจำโฮมไว้ที่ตำแหน่งไหนนะครับเพราะงั้นเอาพยายามเลือกจุดในที่ที่ปลอดภัยด้วยอันนี้ดีมาก